มัตถุรัตนตยสะขอความเจริญในธรรมจงมีแก่โยคีท่านนักปฏิบัติธรรมทุกท่านค่ำคืนของวันนี้ก็เป็นค่ำคืนของวันศุกร์ที่28มกราคมพุทธศักราช2565ก็พรุ่งนี้ก็จะได้เดินทางไปหมอนัดที่โรงพยาบาลรามาเนี่ยต้องไปแต่เช้าไปเจาะเลือดไปเสียเลือดนะ ก็มาในคือแจ้งข่าวเอาไว้แล้วก็ทีนี้ก็มาในเรื่องของเราแล้วในการปฏิบัติธรรมของเราที่อาตมาเคยพูดบ่อยๆว่าที่เราเจริญสติปัฏฐานอยู่เนี่ยที่เรามาเดินมานั่งมากำหนดรู้ปัจจุบันขณะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำเล่นๆลอยๆทำแล้วมันมีจุดมุ่งหมายถ้าปฏิบัติมหาสติปัฏฐานจุดมุ่งหมายมีทางเดียวคือต้องบรรลุธรรม จุดหมายอย่างเดียวเลยทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการบรรลุธรรมเนี่ยหลายคนยังเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าพอบรรลุธรรมแล้วจะต้องกลายเป็นผู้วิเศษต้องรู้มันทุกอย่างต้องแสดงอภินิหารได้ต้องเขาเรียกว่าพูดง่ายๆพอบรรลุธรรมปั๊บมีฤทธิ์เลยไอ้พวกนี้อ่านหนังสือมากเกินแล้วมันคิดเกินคือคิดไปในแง่มุมเดียวเนี่ยคิดไปในแง่อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อย่างเช่นท่านพระมหาโมคคัลลานะอย่างเนี้ย ในครั้งพุทธกาลเนี่ยสาวกที่บรรลุธรรมแล้วเนี่ยหลายแสนรูปแต่ละรูปไม่มีทางเหมือนกันเลยบางรูปก็เก่งทางด้านเขาเรียกว่าแสดงอิทธิฤทธิ์บางรูปก็เก่งเข้าฌานบางรูปก็เก่งหูทิพย์ตาทิพย์บางรูปก็เขาเรียกว่ามีอย่างเช่นท่านพระศิวลีไปไหนได้บุญบารมีไม่เคยอดเลยเทวดาจะต้องมาใส่บาตรให้และทีนี้คนเวลาคนอ่านคนฟังคนอ่านมันก็จะมองในแง่เดียวว่าถ้าบรรลุธรรมคือจะต้องนู่นขั้นสูงสุดเลยเนี่ยอันนี้จะมาคุยทำความเข้าใจใหม่เพื่อที่ว่าปัญญามันจะได้เกิดไม่ใช่อธิบายเพื่อทะเลาะ เพราะนั้นเราไม่มีทะเลาะใครจะรู้แค่ไหนใครอยากรู้อะไรก็ว่ากันตามนั้นเนี่ยถึงเราถึงพูดเราไม่ทะเลาะกับใครทั้งนั้นแหละใครอยากเก่งก็เก่งไป แต่ถ้าคนฟังแล้วก็ถ้าทำตามมันจะเห็นผลเองถ้าปฏิบัติธรรมแล้วไม่เห็นผลเนี่ยแมวที่ไหนมันจะมามันต้องลงมือทำก่อนเห็นอารมณ์เห็นสภาวะธรรมที่เราเดินที่เรานั่งที่เรากำหนดรู้ไปก่อนถ้ามาทำงูปลาสเปะสปะทำแบบไม่ตั้งใจแล้วถ้าเห็นผลเนี่ยมันก็อัศจรรย์เกินแล้วก็บอกแล้วมหาสติปัฏฐานไม่มีฟลุกมีแต่เห็นของจริงมีแต่รู้ของจริงเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายวันนี้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการบรรลุธรรมแล้วว่าถ้าบรรลุธรรมแล้วเนี่ยท่านในอย่างที่อาตมาเคยพูดมันมีหลายขั้นตอนมรรคผลนิพพานเนี่ย
คู่แห่งบุรุษ4 คู่นับเรียงตัวบุรุษได้8 บุรุษที่หลายท่านก็เคยแปลความหมายคำว่าบุรุษในที่นี้คือโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกทาคามิมรรคสกทาคามิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลอรหัตตมรรคอรหัตผลนี่แหละที่ว่าสี่คู่8 จำพวกนี่นะเพราะฉะนั้นใครจะบรรลุธรรมไหนถ้าบรรลุธรรมแค่โสดาบันเนี่ยถามว่าแสดงอิทธิฤทธิ์ได้ไหมไม่มีทางครับไม่มีทางเลยนู่นน่ะต้องขั้นอนาคามีหรือท่านพระอรหันต์เท่านั้นแหละที่จะอธิษฐานได้เพราะฉะนั้นการเจริญมหาสติปัฏฐานของเราเนี่ยจุดประสงค์คือเพื่อขัดเกลาจิตใจของเราเมื่อขัดแล้วเกลาแล้วทุกอย่างทำไปเนี่ยมันค่อยๆขัดค่อยๆถอดถอนอารมณ์ทั้งหลายสภาวะเจ้าอารมณ์เจ้าโทสะขี้หงุดหงิดขี้โมโหทั้งหลายถอดถอนมันออกไปค่อยๆหยิบมันเอาออกค่อยๆหยิบมันเอาทิ้งเพราะนั้นโสดาทั้งแค่โสดาบันสกทาคามีแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ไม่ได้ยังสู้พวกฤาษีชีไพรที่เจริญเขาเรียกเจริญสมถกรรมฐานยังไม่ได้เลยแต่สิ่งตรงนี้มีค่ามากกว่าคำว่าโสดาบันหรือสกทาคามีเนี่ยมีค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติในใดทั้ง3 โลกอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้เองนะทีนี้เวลาญาติโยมมาปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ทำความเข้าใจว่าไอ้การบรรลุธรรมทั้งหลายเนี่ยมันมีหลายขั้นหลายตอนอย่าไปเหมารวมเพราะถ้าเหมารวมเนี่ยไปมองเอาจุดสุดท้ายคือความเป็นพระอรหันต์ทุกคนมองไปอย่างนั้นหมดเลยทั้งที่ไม่ได้ศึกษาให้กระจ่างชัดเจนแจ่มแจ้งว่าในการบรรลุธรรมแต่ละขั้นเนี่ยมันวางอารมณ์ไหนได้ในสังโยชน์ทั้ง10เนี่ยโสดาบันก็วางได้แค่3เท่านั้นแหละที่เหลือก็ยังอยู่เต็มที่บริบูรณ์เหมือนเดิมอย่างเช่นถ้าโสดาบันถามว่าเตะคนได้ไหมได้หมดก็อย่างที่บอกพระนางวิสาขาบรรลุธรรมตั้งแต่7 ขวบมีลูก20 คนเอาสิเวลาหลานตายยังนั่งร้องไห้เลยแล้วทีเนี้ยหมายความว่ายังไงล่ะทีเนี้ยขนาดท่านพระอานนท์ท่านพระอานนท์ท่านก็บรรลุธรรมเป็นโสดาบันขณะพระเจ้าปลงสังขารยังต้องแอบไปร้องไห้อารมณ์พวกนี้มันมีครบแหละไม่ได้แบบว่าหมายความว่าพอถึงโสดาบันแล้วจะต้องเป็นเหมือนพระอรหันต์คนละเรื่องกันเลยเพราะฉะนั้นท่านจะพูดอะไรจะคิดอะไรต่างๆเนี่ยศึกษาให้ดีไม่ใช่เอะอะทึกทักเอาตามความคิดอันไม่ชาญฉลาดที่ไม่ชาญฉลาดเพราะไม่ได้ศึกษาให้มันแจ่มแจ้งชัดเจนและที่สำคัญบางคนที่มีปัญหาเรื่องอย่างเนี้ยไอ้พวกนี้ไม่ค่อยปฏิบัติธรรมหรอกได้แต่คิดเอาได้แต่อ่านเอาไอ้อ่านนี่เก่งจังรู้จริงแต่ไอ้สิ่งที่ถูกรู้มันไม่ใช่ของจริงสารพัดเยอะแหละเพราะฉะนั้นตรงนี้ถึงบอกเราไม่ได้ไปทะเลาะกับใครแต่เรามาชี้ทางสว่างให้ที่สำคัญหาทางทำที่พึ่งให้กับตัวท่านเองเท่านั้นแหละทีนี้โสดาบันละสังโยชน์อะไรได้ในสังโยชน์ทั้ง10เนี่ยเดี๋ยวว่างๆจะเอามา
ไล่รายละเอียดให้ฟังแต่วันนี้ก็จะพูดเฉพาะในส่วนที่ เป็นพระโสดาบันว่าเขาละสังโยชน์อะไรได้อันดับแรกที่ละได้คือสักกายทิฏฐิความเป็นตัวกูของกูพวกนี้ของท่านเหล่านั้นไม่มีท่านเหล่านั้นไม่ได้ยึดมั่นจนเกินไปส่วนรายละเอียดยังไงเดี๋ยวว่างๆจะค่อยๆมากระจายเพื่อท่านทั้งหลายจะได้แจ่มแจ้งกันสักทีว่าที่ภาคเพียรที่ทุ่มเทในการปฏิบัติเนี่ยเพื่อละไอ้พวกนี้แล้วมันละได้ถาวรเลยนะความยึดมั่นในตัวกูของกูเนี่ยพวกนี้มันวางได้เพราะนั้นตรงนี้ท่านทั้งหลายในการเจริญมหาสติปัฏฐานหรือการกำหนดรู้ทีละหนอทีละขณะทีละการเรียกชื่อทั้งหมดทั้งมวลเพื่อสิ่งเหล่านี้เลยอย่างเช่นอย่างที่บอกกับท่านทั้งหลายเวลาท่านเดินจงกรมจะเดินระยะไหนก็ได้จะเดินมากหรือน้อยแต่จุดมุ่งหมายสำคัญคือท่านต้องรู้ชัดรู้ตรงทีละก้าวเท่านั้นแหละไม่ต้องไปรู้มันทุกก้าวในขณะที่ก้าวสมมุติเราก้าวเท้าขวาแล้วก้าวไปในขณะที่เท้าก้าวไปเนี่ยจิตเรารับรู้การยกการเคลื่อนไปการวางเท้าลงหรือไม่ถ้าท่านเห็นอาการของเท้าได้ชัดเจนขนาดนั้นแค่ก้าวเดียวอารมณ์มหาสติปัฏฐานเกิดขึ้นครบถ้วนบริบูรณ์ไม่จำเป็นต้องเดินเยอะแต่เดินก้าวช้าๆก้าวสั้นๆแต่จิตเราเนี่ยไปรู้ชัดรู้ตรงเป็นปัจจุบันของอาการเท้าเนี่ยเดินทุกครั้งเนี่ยมันก็เริ่มต้นอย่างเนี้ยท่านปฏิบัติธรรมมานานหรือไม่นานจุดสำคัญสูงสุดคือต้องรู้ทีละขณะต้องรู้ชัดเจนทีละการเรียกชื่อรู้แค่นี้พอไม่ต้องไปรู้เยอะแต่ก่อนอาตมาเวลาเดินจงกรมเนี่ยครูบาอาจารย์ให้เดินชั่วโมงนั่งชั่วโมงไปวันแรกก็เดินชั่วโมงนั่งชั่วโมงทีนี้ไอ้เดินจงกรมเนี่ยเขาเรียกว่าเราก็เข้าใจผิดมาตั้งแต่เริ่มต้นตอนนั้นเลยว่าเดิน1 ชั่วโมงเนี่ยพยายามบังคับเพื่อไม่ให้มันคิดถ้าคิดถือว่าผิดถือว่าพลาดนะแล้วก็พยายามนี่พอเดินทีไรแม่งคิดทุกทีสุดท้ายกว่าจะมารู้ความจริงเนี่ยเดือนที่5เข้าไปแล้วทำอย่างนั้นทุกวันแล้วคิดดูเดินต้องเท่านั้นเดินต้องเท่านี้ต้องระยะนั้นระยะนี้หาวิธีกำหนดทั้งกำหนดทีทั้งกำหนดเร็วเพื่อไม่ให้จิตมันออกไปไหนเลยให้จิตมันอยู่ที่เท้าอย่างเดียวถ้าทำได้ผิดครับถ้าทำได้ตามนั้นผิดเต็มประตูเลยถ้าอย่างนี้มันไม่ใช่วิปัสสนาแต่มันกลายเป็นสมถกรรมฐานคือการกดการข่มอารมณ์ทั้งหลายและโดยเฉพาะเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่อยากให้จิตมันคิดไม่อยากให้จิตมันฟุ้งมันมีความอยากเต็มที่เต็มประตูทุกทางแต่ทำได้ยังไงก็ผิดแหละก็ตอนนั้นไม่รู้ทำไงมันก็ต้องทำถึงบอกว่าเจอทุกสภาวะเจอทุกอารมณ์แหละจึงต้องอาศัยการปฏิบัติธรรมที่ต่อเนื่องยาวนานเรากำหนดกันทั้งวันน่ะไม่มีเวลาพักแม้กระทั่งนอนเนี่ยเวลาไปนอนก็กำหนดนอนจนหลับ ขออภัยนะ
กำหนดนอนจนหลับแต่ที่แน่ๆมันเพลียมาทั้งวันตื่นตั้งแต่ตีสามกว่าจะกำหนดล้างหน้าแปรงฟันก็เกือบตีสี่แล้วประมาณตีสาม45แล้วก็เดินไปศาลาอีก15 นาทีไปเปิดศาลาพร้อมพี่เลี้ยงเขาเปิดตีสี่นะถ้าพี่เลี้ยงขยันหน่อยเขาคืออยู่ห้องเดียวกันแหละเราตื่นท่านต้องตื่นพอท่านตื่นว่าท่านรีบไปเปิดศาลาก่อนเลยไอเราก็กำหนดเดินไปถึงก็พอดีเรียบร้อยไฟเปิดอะไรเปิดก็แรกๆเดินจงกรมสักพักหลังๆไม่เดินแล้วนั่งเลยตั้งแต่ตีสี่ยัน6 โมงพูดแล้วช่วงตีสี่ถึง6 โมงเป็นช่วงที่กำหนดได้ดีที่สุดชัดเจนมันไม่มีความง่วงไงเพราะว่าร่างกายมันได้พักมายาวนานหลายชั่วโมงจะไปอ่อนแรงอีกทีตอนประมาณ20 ทุ่มกำหนดอะไรก็ไม่ชัดเจนสักอย่างยิ่งเดินช้ามันยิ่งจะหลับเนี่ยเอาอย่างเนี้ยโอ้จนผ่าน3 เดือนไปแล้วนู่นแหละถึงปรับกำลังได้เป็นปกติเนี่ยทุ่มเทกันอย่างเนี้ยทำกันอย่างเนี้ยจุดประสงค์จุดมุ่งหมายคือเพื่อบรรลุธรรมทั้งก็ที่ก็ไม่รู้เลยว่าแล้วบรรลุธรรมมันเป็นยังไงไม่รู้ว่าเชื่อฟังครูบาอาจารย์ท่านบอกอย่างไงให้ทำตามก็ทำถ้าในกำหนดยังไงก็ทำอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยเราคำนวณการเดินนั่งแต่ละครั้งนี่เป๊ะมากไปแรกๆเหมือนกับเป็นโจทย์การบ้านเดินนั่งบัลลังก์ละชั่วโมงเดินชั่วโมงนั่งชั่วโมงวันหนึ่งให้ได้8 รอบทำยังไงให้ถึงโอ้ไอเราคิดแล้วคิดอีกคำนวณแล้วจับเรื่องเวลาเลยนะว่าจะเดินเท่าไหร่นั่งแต่จริงๆมันไม่ได้ตามนั้นเลยนั่งแต่ละครั้งเนี่ยชั่วโมงกว่าทั้งนั้นโดยเฉพาะเจอทุกขเวทนาเนี่ยต่ำกว่าชั่วโมงไม่เคยมีเลยนั่งแล้วชาหนอเจ็บหนอเนี่ยต่ำกว่าชั่วโมงไม่มีแต่เกินก็ถือว่าเอาบัลลังก์นั่นแหละเต็มบัลลังก์เนี่ยก็คือพอทุกขเวทนาเหล่านี้คลายแล้วก็เราก็ค่อยๆคลายออกเกินเวลาทุกรอบเราก็เลยต้องมาเพิ่มตรงอิริยาบถย่อยเช่นเดินไปเข้าห้องน้ำค่อยๆเดินไปกำหนดไปละเอียดไปเลยนะกลับมาก็พอดีเกือบชั่วโมงนั่งต่อเลยเนี่ยต้องปรับกันอย่างนี้จุดประสงค์ที่เดินนั่งปฏิบัติอย่างนี้ตามที่ครูบาอาจารย์บอกเพื่อจุดมุ่งหมายเดียวสำหรับอาตมาคือปิดประตูนรกอบายให้ได้แค่นั้นเองไอ้มรรคผลนิพพานทั้งหลายไม่เคยคิดเลยแต่เชื่อฟังอาจารย์ตรงนี้ว่าเฮ้ยแกกำหนดไปเนี่ยเส้นทางปิดประตูนรกอบายได้อย่างถาวรมีทางเดียวงั้นไปเลยครับเพราะแต่ก่อนนึกถึงนรกทีไรเนี่ยโอ้ขนลุกขนพองกลัวทั้งที่ในชีวิตฆราวาสเราไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่มีจำได้ว่าไม่มีแล้วก็เขาเรียกว่าเครื่องดองของเมาทั้งหลายก็ไม่มีหลายอย่างถึงบอกบางครั้งก็มั่นใจว่าตายยังไงก็ไม่ตกนรกแต่มันไม่มีอะไรการันตีจนเมื่ออาจารย์พระครูท่านบอกการันตีว่าเนี่ยถ้าแกปฏิบัติธรรมผ่านวิปัสสนาญาณที่12ไปปิดประตูนรกอบายสิ้นเชิงเลยแต่ยังไม่บรรลุธรรมนะแกต้องเพียรต่อไปแค่นี้ก็ถือว่ามั่นใจแล้วว่าทำยังไงจึงไม่ต้องตกนรกตกอบายแค่นี้ก็พอใจแล้วล่ะเพราะนั้นจุดมุ่งหมายของการไปปฏิบัติของอาตมามีจุดนี้จุดเดียวเท่านั้นเองที่เหลือไปลุยเอาข้างหน้าเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย
ในการกำหนดแต่ละหนอแต่ละการเรียกชื่อเนี่ยทุกก้าวมีความหมายทุกการกำหนดมันมีค่าที่ให้ท่านค่อยๆเดินช้าๆท่านจะเดินทีละ15 นาทีทีละครึ่งชั่วโมงหรือจะเดินครั้งละชั่วโมงสิ่งสำคัญคือแต่ละหนอแต่ละก้าวเท่านั้นเองไม่ใช่ว่าเดินชั่วโมงเดิน2 ชั่วโมงจะเก่งจะก้าวหน้าไหวไม่มีทางนะไม่เกี่ยวกันจะก้าวหน้าไวหรือช้ามันอยู่ว่าแต่ละหนอที่ท่านกำหนดมันชัดหรือไม่มันตรงหรือไม่ถ้าแต่ละหนอแต่ละก้าวแต่ละการเดินแต่ละการกำหนดของท่านเนี่ยชัดเจนนั่นแหละต้องการอารมณ์นี้อารมณ์เดียวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นท่านจะเดินมากเดินน้อยระยะไหนนี่ไม่ใช่ประเด็นเลยเดินระยะ1ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอแต่จิตเห็นอาการยกเท้าการก้าวเท้าและการเหยียบลงของเท้าเนี่ยชัดเจนต้องการจิตรู้แค่นี้เองนี่แหละความสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละอย่าไปคิดเกินอย่าไปนั่นบอกต้องเดินให้ได้ชั่วโมงนะถึงจะธรรมะถึงจะก้าวหน้าไม่ใช่จุดประสงค์ของมหาสติปัฏฐานแท้จริงคือรู้ทีละขณะเรียกว่าคณิกะสมาธิสะสมอย่างนี้ตัวอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิพวกนี้ไม่จำเป็นบางครั้งพอคณิกะละเอียดมากขึ้นมันจะเข้าสู่อารมณ์ของอุปจาระเข้ามาแล้วแต่ถ้าอัปปนาในพวกนี้เข้าไม่ได้เลยไปไม่ได้ถึงไปได้ผิดเต็มประตูเลยมันกลายเป็นอารมณ์ของสมถกรรมฐานไอ้ประเภทกำหนดแล้วคนกำหนดแล้วท่องกำหนดแล้วท่องโดยที่ไม่รู้ว่าไอ้ที่เรากำหนดเนี่ยมันชัดหรือไม่ชัดรู้อย่างเดียวว่ากำหนดมันคนท่องพอเข้าไปนานๆเข้าไปบ่อยๆพวกนี้พอเข้าสู่อารมณ์นี้มันนิ่งอย่างเดียวมันหลับด้วยสมาธินะแต่ในนั้นในสมาธิจริงๆเราไม่หลับนะไม่มีความหลับไม่มีความง่วงไม่มีความคิดไม่มีร้อนไม่มีหนาวไม่มีชาไม่มีเจ็บไม่มีปวดมีแต่นิ่งอย่างเดียวไอ้พวกนี้1,000,000%เข้าสู่อารมณ์ของอัปปนาสมาธิไปแล้วในสมาธิในพุทธศาสนาเรามี3คือ1คณิกะสมาธิเพียงแค่ชั่วดีดนิ้วดังแปะหนึ่งนี่ก็เนี่ยเขาเรียกคณิกะถ้าสมาธิเริ่มนิ่งเข้าไปหน่อยเทียบเคียงไปละเอียดเข้าไปหน่อยเนี่ยเขาเป็นอุปจาระแล้วพอเข้าไปนานๆเสวยไปนานๆเสพไปนานๆมาก็จะกลายเป็นอัปปนาสมาธิไปผู้ปฏิบัติธรรมที่กำหนดอยู่ด้วยกันเนี่ยพอกำหนดไม่ชัดกำหนดเหมือนคนท่องเข้าสู่อารมณ์เดียวกันหมดเลยจะกี่รูปแม้กระทั่งพระพี่ชายเราก็เป็นจนสอบอารมณ์เดิมคำเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนั่งที2 ชั่วโมงนั่งที3 ชั่วโมงส่งอารมณ์มา2 เดือน3 เดือนก็ส่งอารมณ์เดิมจนครูบาอาจารย์เซยดอท่านก็ด่าก็มันไม่มีอะไรถ้าแน่นอนไม่มีอะไรเนี่ยถูกแล้วเพราะถ้าเข้าสู่อารมณ์เหล่านี้จะไม่เจออะไรจะไม่มีอะไรแปลกเลยมันจะมีแต่อารมณ์เดิมนั่งทีเนี่ยอย่างที่อาตมาเคยบอกท่านนี้เวลานั่งเนี่ยเอาผ้าคลุมในขณะที่ช่วงปลายเมษาร้อนสุดขีดเอาจีวรคลุมเลยที่นั่นไม่มีพัดลมมีแต่ห้ามใช้นั่งที2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าคลายออกมาปกติท่านนั่งอย่างนั้นน่ะตัวนี่ต้องชุ่มไปด้วยเหงื่อแต่ท่านไม่มีโอ้ไอเราเห็นไหมแหมเก่งว่ะแต่แรกไม่รู้ไงไปใหม่ไปทีหลังเขาเนี่ยเขาไปก่อนหน้าเรา4-5 เดือนน่ะอีกรูปหนึ่ง6 เดือนน่ะไปก่อนเราพระทรงอารมณ์ทำไมเสยดอด่าทุกวันวะเอ้าอย่างนี้เลยนะจนเราผ่านไปอีก4 เดือนเข้าใจชัดเจนเลยบอกโอ้กูว่าแล้ว
แต่พูดไม่ได้แล้วท่านก็กลับไปแล้วด้วยคือถูกด่ามากเบื่อแล้วเจออารมณ์เดิมๆก็เบื่อแม้กระทั่งพระพี่ชายเราแต่นี่เผาไปแล้วนะก็เนี่ยพอเรากลับมาพวกก็กลับตามไปหมดแล้วบอกเสยดอบอกให้มากำหนดเอาที่วัดก็ได้ถ้ามึงทำอย่างนี้ยังมึงก็อยู่แค่นี้แหละมึงไปไหนไม่ได้อันนี้เราเข้าใจเลยเพราะฉะนั้นเราเห็นจุดบอดจุดบกพร่องตรงนี้แล้วถึงพยายามบอกพยายามเตือนกับท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายว่าเราต้องการเพียงแค่คณิกะตัวเดียวอย่างอื่นช่างหัวมันยังไงก็ต้องถอนออกมาเคยไปอ่านเจอในหนังสือประวัติของหลวงปู่มั่นท่านบอกวิธีการคลายออกจากสมาธิเนี่ยต้องถอยออกมานะไม่ใช่ไปทำอย่างอื่นต้องถอยออกจากสมาธิเหล่านั้นแล้วมาเจริญสติปัฏฐานที่ท่านบอกว่าถ้าสายป่าท่านก็บอกว่าเอาหยิบเอาขนผมเล็บฟันหนังมาพิจารณาเป็นพระไตรลักษณ์พิจารณาเป็นธาตุก็ได้คืออันดับแรกกับผมเลยหยิบเอาผมเขาเรียกว่าเอาจิตไปจับไปรับรู้ในส่วนที่เป็นผมขนเล็บฟันเขาเรียกว่ากรรมฐาน5ที่พระอุปชฌาย์ให้ไว้นั่นแหละเอามาให้จิตมันพิจารณาโดยความเป็นธรรมะซึ่งจะต้องใช้เวลาหน่อยแต่ต้องถอนออกเพื่อไม่ให้พลุบเข้าสู่อารมณ์ของสมาธิเหล่านั้นเนี่ยอาตมาไปอ่านเจอในอย่างนี้ปั๊บถึงเข้าใจโอ้โหโชคดีนะที่เราไม่ได้ไปสายสมถะแต่เรามาสายวิปัสสนาโดยตรงเลยสายมหาสติปัฏฐานโดยตรงเริ่มต้นครูบาอาจารย์ให้กำหนดอย่างเดียวมีสติทั้งการเดินการนั่งแล้วต้องทำช้าๆทำเร็วไม่ได้ทำเร็วมันรู้หยาบแล้วก็มันหลุดไวของเราเห็นผลเร็วจึงต้องทำช้าๆค่อยๆทำเขาอย่างนี้ค่อยๆกำหนดเข้าไปอย่างนี้โอ้แต่ไอ้ทำช้าๆเชื่องช้าๆอย่างเวลาสภาวะมันเกิดมันไม่ได้ช้าอย่างที่คิดนะแต่ผลของการปฏิบัติมันไม่ใช่ช้านะที่บอกอยู่3 เดือน5 เดือน7 เดือนมันสามารถจบได้ไม่มีอะไรเกินเลยเพียงแต่ถ้าเรารู้หลักตรงนี้แล้วก็กำหนดตามนี้แล้วเนี่ยไม่มีอะไรเกินเลยมีแต่ก้าวหน้าเพราะนั้นท่านทั้งหลายทั้งผู้ปฏิบัติธรรมใหม่และเก่าที่ผู้ปฏิบัติธรรมใหม่ก็อย่าเพิ่งถอนใจอย่าเพิ่งท้อนะเราปฏิบัติธรรมในภพนี้ชาตินี้เพื่อแลกกับทุกภพทุกชาติจะได้ไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดกันให้มากภพมากชาติไปให้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างน้อยๆแค่โสดาบันก็พอแล้วแต่ถ้าใครมีกำลังมากกว่าลุยเลยทำต่อไปตราบใดที่ไม่เขาเรียกว่าตราบใดที่ไม่ละการกำหนดรู้ตราบนั้นโอกาสบรรลุธรรมขั้นสูงสุดเราก็มีตลอดเวลามันอยู่ที่คนทำนั่นแหละว่าจะเอาแค่ไหนจะพอหรือยังถ้ายังไม่พอยังไม่อิ่มก็ทำต่อไปสินี่แหละแล้วก็อีกอย่างก็คือเราต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงบางคนปฏิบัติธรรมมาเหมือนคนท่องถ้าปรับไม่ได้ถ้าแก้ไม่ได้มันก็แงกอยู่อย่างนั้นจะปฏิบัติมากี่เดือนกี่ปีไม่ระยะเวลาไม่เกี่ยวมันเกี่ยวที่ว่าเรากำหนดถูกหรือไม่เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ยังเข้าใจว่าบรรลุธรรมจะต้องเก่งจะต้องรู้สรรพสิ่งทุกอย่างในโลกโอ้ไอ้พวกนี้มันเวอร์เกินในยุคเนี้ยเพราะนั้นยุคนี้เอาแค่มรรคผลเบื้องต้นก็พอเขาเรียกว่าทำให้จิตดวงนี้รอดปลอดภัยนะเพราะนั้นท่านทั้งหลายจุดประสงค์ของการเจริญมหาสติปัฏฐานเนี่ยก็บอกแล้วส่วนท่านจะฟังแล้ว
เข้าใจมากน้อยแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับปัญญาของแต่ละท่านแล้วท่านอยากจะทำเมื่อไหร่อยากจะปลอดภัยเมื่อไหร่ก็ทำสิเนาะเพราะนั้นเอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ากลับมาแล้วไม่เพลียมากก็จะมาออกอากาศเหมือนเดิม แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะตัวที่ค้างเอาไว้เนี่ยถ้าไม่เพลียซะก่อนนะเพราะพรุ่งนี้ต้องไปเจาะเลือดแต่เช้าต้องเดินทางไวหน่อยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านนักปฏิบัติธรรมอนุโมทนาบุญกับท่านทุกหนอทุกการกำหนดที่ท่านได้อบรมที่ท่านได้สั่งสมที่ท่านได้บำเพ็ญเพียรมาทั้งหมดนี้แหละก็ขอทุกท่านนั้นจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพจิตใจที่แข็งแกร่งตั้งมั่นในคุณธรรมความดีตั้งมั่นในหลักของการประพฤติปฏิบัติธรรมจนสามารถทำให้ธรรมะก้าวหน้าญาณปัญญาก้าวหน้าจนสามารถทำให้ถึงที่สุดทุกข์คือมรรคผลและนิพพานให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ